ที่19แน่นอนว่าวันพรุ่งนี้ที่จะแข่งขันกันหมดพร้อมกันเวลา 18 นาฬิกาหลายคนคงอยากทราบถึงความพร้อมแล้วนะคะของนักเตะไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในบริษัทไทยลีกนะครับก็ต้องขอบคุณสโมสรทั้ง2สโมสรนะฮะทั้งการท่าเรือนะฮะเรื่องของการพักการแข่งขันเพื่อปล่อยตัวให้กับนักเตะไปเล่นเวลาที่สโมสรกำลังมีผลงานที่ดีซึ่งความเป็นมืออาชีพของสโมสรเนี่ยสูงขึ้นมากนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาฝีเท้าของนักเตะนะฮะซึ่งตรงนี้ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะฮะมีคำพูดนี้อยู่เสมอนะฮะว่าลีกที่แข็งแกร่งเนี่ยก็จะเป็นบันไดเป็นทางปีตรงนี้เนี่ยต้องเหมือนกับปลูกต้นยางเลยนะกว่าจะกรีดยางได้เนี่ย7 ปีมีแต่จ่ายกว่าจะใช้งานได้ของนักกีฬาไว้เป็นระบบนะเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวติดตามเนี่ยได้มาประมาณไม่น้อยกว่า 5% ของความจุสนามของแต่ละที่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยสำหรับเกมในวันพรุ่งนี้เป็นยังไงบ้างคะโค้ชอูค่ะก็ผมกับโค้ชโชก็แล้วก็รวมกับสตาฟมีกับบุรีรัมย์ครับมีส่วนหนึ่งก็คือเป็นน้องๆทีมตอนแรกโค้ชโชแล้วว่ามาที่นี่ทำให้แฟนบอลมีความสุขที่สุดฉะนั้นสถิติมีไว้ทำลายแน่นอนค่ะว่าการที่จะผลิตเป็น3 แต้มได้มันจะต้องมีในส่วนของเกมรุกโจซิม่าที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทีมออกหมายมากที่สุดแน่นอนว่าการท่าเรือ FC เนี่ยยังมีอีก1 ภารกิจด้วยเช่นเดียวกันโค้ชโชแล้วก็นักฟุตบอลก็พูดคุยกันเหมือนพี่น้องครับเพราะเราเป็นคนไทยนะครับเราจะไม่มีระเบียบเคร่งครัดมากเท่าที่ควรการแข่งขันครับผมเพราะว่าตอนนี้ทีมเราก็พกความมั่นใจมาเกิน100เนี่ยครับแต่เราก็จะเล่นอย่างรัดกุมสุดท้ายครบ90 นาทีเนี่ยผมว่าเรามีสิทธิ์เก็บ3 แต้มในบ้านน่าสนใจจากบทจะทำให้ฟุตบอลลีกไทยพัฒนามากขึ้นฉะนั้นฝากแฟนบอลท่าเรือครับเราจะไปหยิบแชมป์ด้วยกันครับFirst of all, I want to welcome you all. It's a big game for both teams. I want to congratulate the point to bring the team in this position. ก่อนอื่นเลยขอเราต้องให้เกียรติผู้ต่อสู้เสมอครับ The national team players they come the last 4 days. ก็นักเตะทีมชาติก็กลับมาในช่วง4 วันที่ผ่านมา So we had a team for these last 4 days that we prepared for this game. ก็4 วันนี้ก็เตรียมตัวแบบ For us, it's one small problem, but it's not excuse. แน่นอนว่า You have to work very hard. ซึ่งต้องทำงานหนักซ้อมมาให้หนักครับถึงจะมีความพร้อ And ม I know they work very hard, and they are ready. แล้วคนรู้ว่านักเตะทุกคนของเราพร้อมครับ From other side, ก็โดยรวมนะครับก็มุ่งมั่นกันเต็มที่นะครับเพราะว่าเราก็รู้ว่าเกมนี้ก็เป็นเกมที่ยากนะครับแล้วเราก็มีเหลือแค่2 เกมในปีนี้นะครับดังนั้นพวกเราก็มุ่งมั่นที่จะทำให้ดีที่สุดครับผมครับก็บอกน้องๆเสมอนะครับว่าไม่ใช่เฉพาะเกมใดเกมหนึ่งนะครับทุกๆเกมคือเกมที่สำคัญนะครับเพราะว่าการที่จะได้แชมป์ไทยลีกสักปีหนึ่งมาเนี่ยมันก็ไม่ง่ายกว่าจะได้ก็แต่ละครั้งก็ยากมากๆนะครับแทบจะทุกคนอยู่แล้วครับผมงานท้ายที่สุดต้องขอบคุณพี่นักข่าวทุกคนนะคะที่เดินทางครั้งสุดท้ายนะคะของรุ่นดีๆแบบนี้ค่ะแน่นอนขอบคุณคุณวรงค์ทิวทัศน์นะคะเดี๋ยวเชิญทั้ง2 พวกเขาคือเพื่อนกันเช่นเดียวกันกับแฟนบอลผู้เล่นคนแต่จบเกมแล้วเราก็ยังคือเพื่อนกัน